นานมาน่าจะ10 ปีค่ะก็ไปสมัครงานแล้วก็สัมภาษณ์ผ่าน HR ผ่านหัวหน้างานเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตอนจบเนี่ยถูก break contract เนื่องจากว่าเพศสภาพของโดยที่เรา sign contract เรียบร้อยแล้วเขาก็โทรมา cancel ณวันนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแล้วเราก็ยังไม่มั่นใจที่เราจะบอกใครว่าเราเหมือนแบบมี sexuality แบบไหนอะไรเงี้ยฮะมันก็ทำให้เรารู้สึกมีความเหมือนอึดอัดไม่กล้าตอบอะไรเงี้ยฮะเหตุการณ์จริงๆที่มันพีคมากกับบริษัทตอนนั้นนะคะที่เคยทำก็คือเจ้านายก็เรียกเขาไปคุยเขาบอกว่าเราตัดสินใจว่าเราไม่ให้อยู่ขึ้นพูดนะเขาก็ให้คำตอบมาว่าแบบด้วยความที่เราเป็น trans woman หรือว่าการที่เราเป็นคนข้ามเพศเนี่ยมันทำให้องค์กรเราเนี่ยดูไม่ดี branding เราดูไม่มีความน่าเชื่อถือเพราะว่าคนในสังคมเนี่ยไม่ได้ take ความเป็น trans woman เราเนี่ย seriously ทุกๆความแตกต่างที่อะไรที่มันไม่เหมือนกับที่สังคมกำหนดโดนหมดเป็นผู้หญิงนะทำไมถึงมีนิสัยประมาณนี้ตำแหน่งเท่านี้นะทำไมถึงกล้าที่จะแสดงความเห็นต่อต้านกับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าแล้วก็ทำไมทนายความจะรักการแต่งตัวไม่ได้สมมติถ้าคนเห็นพี่แนนซี่เดินมาอย่างเงี้ยก็จะตัดสินฉันก่อนละว่าฉันไม่ใช่ทนายแน่นอนสวัสดีค่ะชื่อโกโก้นะคะปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท East West Seed ค่ะตำแหน่ง Global Internal Communications Manager ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนะคะก็เป็น Senior Manager ค่ะแผนก Partnership นะคะบริษัท LMG ประกันภัยค่ะหรือว่าที่ต่างประเทศนะคะเราใช้ชื่อว่า Liberty Insurance สวัสดีครับชื่อเล่นชื่อ First นะครับเป็น Rebate Specialist นะครับอยู่บริษัท Exxon Mobil ครับสวัสดีค่ะชื่อแนนซี่ค่ะLegal Counsel จากบริษัทวาวาลินประเทศไทยค่ะการที่เรามี safe space ในฐานะคนทำงานนะคะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องมีด้วยค่ะเพราะว่ามันสำคัญกับเราหนึ่งในแง่ของความเป็นมนุษย์ในการที่ถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมนะคะ2มันดีต่อแง่ในการทำงานเพราะว่าการที่เราเนี่ยสามารถ express individuality หรือว่าการที่เราเนี่ยสามารถเป็นปัจเจกบุคคลแล้วถูกบริษัทโอบอ้อมหรือว่ายอมรับได้เนี่ยมันทำให้เรามีความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองความกล้าที่จะพูดกล้าที่จะคิดกล้าที่แสดงออกมันทำให้ performance หรือว่าประสิทธิภาพในการทำงานของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่นบริษัท2บริษัทที่จริงๆแล้วตัวโก้อยู่ปัจจุบันแล้วก็เคยทำมาก่อนนะคะได้แก่เคยทำมาก่อนนี่คือ Food Panda Thailand นะคะแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันนี้คือ East West Seed นะคะเป็น2บริษัทที่มีความ diverse สูงมากไม่ใช่ในแง่ของแค่เรื่องของวัฒนธรรมหรือว่า culture แต่ว่ามีความโอบรับผู้คนที่หลากหลายในแง่ด้านเพศสภาพด้วยอย่างเช่นตัวโก้เนี่ยการเข้าไปเป็น transgender ในองค์กรเนี่ยองค์กรไม่ได้มีความกระด้างกระเดื่องอะไรเลยนะคะตั้งแต่การรับเข้าทำงานการสัมภาษณ์หรือแม้แต่การที่เราร่วมงานด้วยกันเนี่ยค่ะองค์กรให้ความเป็นอิสระมากในการที่โก้จะเป็นตัวตนของโก้ไม่ได้มากีดกันว่าแบบว่าโอเคอยู่เพศสภาพอยู่เป็นผู้ชายนะอยู่ต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายในยูนิฟอร์มผู้ชายเพื่อมาทำงานกับเรานะหรือว่าแบบไม่ได้มีคำพูดที่หลุดออกมาจากปาก HR ว่าแบบห้ามพูดคะนะเพราะว่าอยู่เป็นผู้ชายหรือแม้แต่แบบการเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็น policy ที่มันจับต้องได้เนี่ยก็มีอย่างเช่นที่ Food Panda ประเทศไทยเนี่ยเรามี gender reaffirmation policy ให้กับพนักงานที่เป็น transgender ชื่ออะไรต่างๆเราเนี่ยก็ถูกเป็น prefer name หมดค่ะยกเว้นหลักฐานที่มันเป็น legal document เท่านั้นที่จะเป็นชื่อเราตามบัตรประชาชนนี่ก็ถือว่าเป็น practice ที่ทำให้เรารู้สึกว่าองค์กรเนี่ยโอบรับเราองค์กรเนี่ยเข้าใจเรามันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แค่รู้สึกว่าเรารู้สึกโดน include แต่มันคือการสร้าง belongings ค่ะสำหรับองค์กรนี้นะคะที่ LMC ประกันภัยนะคะหรือว่า Liberty Insurance เนี่ยไม่โดนไม่มีการบังคับนะคะแล้วก็ไม่มีการบอกว่าใครเป็นเพศไหนผู้ชายผู้หญิง trans จะต้องเป็นแบบนี้แบบโน้นผู้ชายจะต้องไปยกของหนักไม่ใช่ผู้หญิงจะต้องเป็นเพศที่อ่อนแอต้องนั่งอยู่เฉยๆแล้วดูการแสดงไม่ใช่สาวประเภท2 trans LGBTQ+ จะต้องเป็นช่างแต่งหน้าให้เพื่อนจะต้องเป็นหัวหน้าทีมนำทีมไปทำการแสดงไม่มีค่ะการเหมารวมเนี่ยจริงๆมันมีความอันตรายมากโดยเฉพาะการเหมารวมกับกลุ่ม LGBTQ เพราะว่าด้วยเหตุของการเหมารวมเนี่ยต่อให้คุณจะปฏิบัติกับเขาดีแค่ไหนแต่ว่าถ้ามันมีการเหมารวมเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแล้วว่าเนี่ยไม่ใช่ safe space ของเขา
เราก็มีการเหมือนถามรุ่นพี่ของเราก่อนว่าแบบ culture วัฒนธรรมที่นี่การทำงานเป็นยังไงเขาแบบมี discrimination อะไรไหมเกี่ยวกับ LGBT อะไรเงี้ยเพราะเราก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเข้ามาทำงานเราจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตัวรุ่นพี่คนนั้นก็บอกว่าเนี่ยถ้าเจ๊เข้ามาทำงานที่นี่ได้แล้วแบบเหมือนประสบความสำเร็จแบบสามารถเติบโตในองค์กรได้เพราะตอนนั้นพี่เขาก็เป็นทีมลีดเป็นซุปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ลองยื่นใบสมัครดูมาสัมภาษณ์ที่บริษัท Exxon Mobil อะค่ะแล้วก็พอวันที่มาสัมภาษณ์จริงๆตอนแรกเลยมีความเกรงแล้วก็มีความเหมือนกับกดดันเพราะว่าเหมือนเราก็ทราบดีว่าบริษัทเนี่ยก็ค่อนข้างเหมือนกับว่ามีชื่อเสียงแล้วก็ค่อนข้างคัดคนคือเข้ายากสัมภาษณ์แล้วก็ต้องหลายด่านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็กลัวด้วยว่าเป็นว่าพอเรามาสัมภาษณ์จริงๆพี่ซูเปอร์วิเซอร์แล้วก็กรรมการที่สัมภาษณ์อะไรเงี้ยทั้ง 4-5 ท่านในห้องวันนั้นสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรแล้วก็ทำให้เราไม่รู้สึกแบบว่าโดน discriminate หรืออะไรเลยแบบเป็นคำถามที่แบบให้เกียรติแล้วก็แบบถามเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับความชอบความสนใจไม่มีคำไหนเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบจะมี discrimination against LGBTQ หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราสบายใจแล้วก็ถึงขั้นว่าพี่พูดค่ะคือเป็นตัวของตัวเองเลยแบบว่าในห้องสัมภาษณ์เลยดังนั้นตั้งแต่ day 1ที่พี่มาทำงานที่เนี่ยพี่ไม่เคยจะต้องแอปหรือว่าเป็นคนอื่นก็คือเป็นตัวของตัวเองได้เลยเต็มที่แล้วก็ซูเปอร์วิเซอร์ก็เพื่อนๆในทีมทุกคนก็คือแบบtreatเราเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งปกติไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งที่บอกได้ก็ในการสัมภาษณ์ใช่ไหมคะหรือว่าการแบบว่าถามจากเพื่อนหรือรุ่นพี่ที่อยู่ข้างในก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกเหนือจากนี้สิ่งที่จะบอกได้อย่างเช่นพวกนโยบายต่างๆของบริษัทว่าแบบเช่นของที่บริษัท Exxon Mobil เนี่ยก็จะมีเรื่องของ harassment policy อะไรต่างๆเรื่องไม่ให้ discriminate ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือเพศสภาพหรือ sexual orientation ต่างๆก็จะเมนชั่นไว้ตั้งแต่ day 1ที่ orientation เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเว็บไซต์ของเราในบริษัทเนี่ยก็จะมีการพูดถึงชมรมที่สนับสนุนทางด้าน diversity inclusion ด้านความหลากหลายทางเพศในที่ทำงานด้วยสิทธิสตรีอะไรต่างๆตรงจุดนี้น้องๆที่กำลังจะจบหรือว่า first jobber กำลังหางานอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะดูตรงจุดนี้ได้มันจะมีคนอีกเยอะที่เป็นเจออะไรแบบนี้แต่เขาไม่กล้าเขาเก็บความเศร้านั้นไว้คนเดียวคนเรามันสำเร็จคนเดียวไม่ได้เราควรที่จะให้ทุกๆคนที่เจออะไรแบบนี้มันกล้าที่จะไปด้วยกันการที่เกิดการกีดกันมันเกิดจากความไม่รู้เกิดจากการที่สังคมมันหล่อหลอมให้ทุกคนมีเซตความเชื่อประมาณนี้ว่าคนอย่างจำพวกนี้ต้องเป็นแบบนี้คนจำพวกนี้ต้องเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นจุดแรกที่ทำคือการ educate นั่นแหละแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนอยากได้การ educate มันจะต้องอยู่ในจุดที่เหมาะสมการ educate มันมีหลายวิธีมากมันไม่ใช่แค่การบอกว่าฉันจะมาสอนเธอนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่มันคือการเบลนด์ทุกๆอย่างให้มันเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันอย่างสิ่งที่พี่แนนทำอยู่ก็คือ ERG ใช่ไหมคะจุดเริ่มต้นก็คือเราเริ่มจากการทำเวิร์กช็อปเราเอาพนักงานมาแล้วก็ให้เขารู้สึกถึงความหลากหลายว่ามันไม่ได้มีแค่เพศ LGBTQ นะ ERG ที่พี่แนนซี่ทำไม่ได้มุ่งเน้นที่จะ protect แค่ LGBTQ นะแต่ทุกคนเพราะความหลากหลายมันไม่ใช่แค่ความหลากหลายทางเพศเพศสภาพร่างกายหรือว่าอะไรแต่ว่าอย่างสมมติเราคุยกันเธอเป็นคนที่ไหนฉันเป็นคนต่างจังหวัดเธอเป็นคนที่ไหนเป็นคนกรุงเทพแค่นี้ก็มีความหลากหลายแล้วมันความหลากหลายมันมีหลายเลเยอร์มากๆแล้วพอพนักงานองค์กรคอมมูนิตี้หนึ่งรู้ซึ้งว่าเฮ้ยคนนี้เขามีความหลากหลายเรารู้แบ็กกราวน์ของเขาแล้วความเข้าใจมันก็จะตามมาเองอย่างเอิร์กเองเนี่ยค่ะเอิร์กเป็นโคแชร์นะคะของ D&I Council ค่ะใน4 ประเทศของ Liberty Insurance ค่ะแล้วก็นอกจากที่เรามีตัว D&I แล้วเนี่ยเรายังมี Pride at Liberty ที่เป็นการแชร์ข้อมูลกันนะคะระหว่าง LGBTQ+ member ทั่วโลกเลยสิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือการที่เรา reach out หา support system อย่างเช่นองค์กรอย่าง AppCom เนี่ยที่มีการ provide diversity inclusion training ด้วยอย่างเงี้ยค่ะมีครั้งหนึ่งก็ได้ร่วมงานด้วยค่ะก็เข้าไปทำงานที่ East West Sea ทีนี้เนี่ยเป็นช่วงPride Monthพอดีก็ทักไปคุยกับทาง staff ทางคุณจิมมี่ค่ะคุณจิมมี่ก็เข้ามาช่วยทำเวิร์กช็อปในการ educate ตั้งแต่เริ่มเบสิกเลยค่ะเรื่องของแบบ perception ของความเป็น gender เรื่องของความแตกต่างแล้วก็เรื่องของการทำอย่างไรให้เราเป็นองค์กรที่ inclusive เนี่ยค่ะAppComมี comprehensive training ที่ทำให้ได้ด้วยสุดท้ายแล้วมันต้องขึ้นอยู่กับตัวเรานะในมุมเอิร์กนะคะว่าเริ่มจากตัวเราว่าเรากล้าที่จะยอมรับเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเรากล้าที่จะให้โอกาสตัวเราเองและสุดท้ายเมื่อเรามี3 อันนี้แล้ว
ตัดภาพมาที่ตัวเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนเราทำได้ ในหลาย ๆ ที่เนี่ย inclusion diversity inclusion program เนี่ยไม่ได้ทำตามเพียงแค่สิ่งที่กฎหมายมีอย่างเช่นเหมือนที่โก้บอกว่าการมี gender reaffirmation policy นะคะในหลาย ๆ บริษัทเพื่อให้ trans เนี่ยสามารถลาเพื่อไปแบบทำ transition ของตัวเองได้เนี่ยตรงนี้กฎหมายไทยไม่ได้มีแต่ว่าพอเรามีแล้วมันเหมือนการส่ง message ไปให้หลาย ๆ องค์กรส่ง message ไปให้กับทางภาครัฐว่าจริง ๆ แล้วถ้ามันจะเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้นได้เลยมันเป็น case study มันเป็นการเซตบาร์ใหม่นะคะให้กับสังคม2เองเนี่ยในด้านของ individual level หรือว่าการเป็นปัจเจกเนี่ยมันทำให้ผู้คนที่เป็น LGBTQ เนี่ยที่ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงไม่ได้ voice out เนี่ยตระหนักมากขึ้นว่าจริงๆแล้วมันมีปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่แล้วก็มันทำให้เราตระหนักถึงสิทธิที่เราพึงได้รับในฐานะ citizen ของประเทศนี้คือจริงๆใน inclusion มันไม่ใช่แค่เรื่องเพศนะคะมันเป็นแบบว่าคนทุกวัยคนทุกความรู้ความสามารถทุกความคิดและทุกวิธีการทำงานเพราะว่าสมมติพี่คิดแบบนึงใช่ไหมคะพี่ในทีมคิดอีกแบบนึงถ้าทุกคนปิดปากพี่ไม่ให้พี่พูดมันก็อาจจะทำให้ทีมมันแหลมไปทางเดียวถูกไหมแต่ถ้าทุกคนในทีมสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็ได้ถูกรับฟังเราก็จะสามารถปิด blind spot ได้แล้วก็ come up with เหมือนกับว่า solution อะไรที่มันดีขึ้นที่มันดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเอาความรู้แล้วก็มุมมองความคิดความหลากหลายเงี้ยมารวมกันโดยที่ไม่มาจัดกันเลยว่าเธอเป็นกระเทยเธอเป็นเกย์เธอเป็นทรานอะไรเงี้ยไม่มีเลยอะไรเงี้ยค่ะตรงจุดนี้ต่างหากที่พี่รู้สึกว่ามันสำคัญมากจริงๆซึ่งที่บริษัทพี่ก็คือเน้นเรื่องนี้มากๆเพราะถ้าไม่เน้นมากๆพี่ไม่ได้มานั่งพูดอยู่ตรงนี้